สวัสดีนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่านะครับสัญญาณนะครับที่บอกว่าเรานั้นเก่งขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณนั้นคืออะไรนะครับก่อนที่จะไปถึงสัญญาณนั้นนะครับมีสัญญาณหนึ่งที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับคนเทรด Forex นะครับก็คือว่าสัญญาณที่บอกว่าเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับก็คือนะครับ เราเทรดเสียอยู่นั่นแหละนะครับเราเทรดได้ด้วยนะครับแต่เราไม่รู้นะครับว่าเราเทรดเสียเพราะอะไรนะครับเทรดได้เพราะอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับว่าเราไม่รู้นะครับว่าเราไม่รู้อะไรหรือว่าเราขาดอะไรนะครับเราไม่รู้เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราไม่รู้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ น่ากลัวนะผมว่าน่ากลัวเพราะว่าถึงคุณจะเทรดแล้วได้เงินนะครับถึงแม้ว่าจะเทรดแล้วได้เงิน แต่การเทรดได้เงินโดยแบบที่เราไม่รู้ว่าได้เงินเพราะอะไรเนี่ยนะครับมันทำให้เราเกิดความเสี่ยงใช่ไหมมันมีความน่ากลัวอยู่นะครับในวันหนึ่งที่เราต้องเทรดแบบจริงจังให้มันได้สม่ำเสมอเนี่ยมันจะไม่ได้สม่ำเสมอนะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้เร็วที่สุดนะครับว่าเราต้องรู้อะไรในการเทรดนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ทีนี้สัญญาณที่จะบอกว่าเราเก่งนะครับแน่นอนนะครับมีอยู่2ข้อนะครับก็คือ1นะครับเราต้องรู้นะครับว่าเราได้เงินเพราะอะไรนะครับมีหลายคนที่เทรดแล้วได้เงินนะครับ เทรดแล้วได้เงินนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเราได้เงินจากการเทรดครั้งนี้เพราะอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้ก็อย่างเหมือนเมื่อกี้นะฮะคือถ้าไม่รู้นี่จะความสม่ำเสมอของการเทรดที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเรารู้นะครับว่าการเข้าครั้งนี้เราได้เงินเพราะอะไรนะครับเพราะเราทำถูกต้องตามระบบนะครับเรามีการดูแพทเทิร์นที่ถูกต้องดูเทรนแล้วนะครับดูจุดเข้าแล้วนะครับดูอินดิเคเตอร์แล้วนะครับว่ามันมีความสอดคล้องกันนะครับเข้ากับระบบเราอาจจะเขียนระบบไว้3อันนะครับว่ามี1 2 3แล้วเราจะเข้าแบบนี้นะครับแล้วเราเข้าตามระบบ1 2 3เรารู้นะครับเรารู้ว่าเราเข้าเพราะอะไรแบบนี้นะครับมันจะยั่งยืนแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้นะครับแล้วมันจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราเก่งขึ้นก็คือว่ารู้ว่าเราขาดทุนเพราะอะไรนะครับการที่เราขาดทุนนะครับไม่ใช่ข้อเสียเสมอไปนะครับไม่ใช่ข้อเสียเสมอไปแน่นอนนะครับว่าในการเทรดเนี่ยมันไม่มีใครที่จะเข้าถูกทาง 100% นะครับแน่นอนว่าอาจจะไม่มีใครที่ถูกทาง 100% นะครับ แน่นอนว่าการเข้าในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีการพลาดอยู่แล้วนะครับแต่มันจะดีไหมนะครับว่าในการพลาดครั้งนี้นะครับในการพลาดครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณรู้ว่าคุณพลาดตรงไหนนะครับเช่น เราอาจจะเข้าแล้วเราพลาดเนี่ยเพราะเราบายไปเนี่ยแล้วเสียตังค์เนี่ยเพราะว่าราคามันยังไม่ทำแนวรับที่ชัดเจนนะครับหรือราคายังไม่ทะลุแนวต้านเลยนะครับแล้วเราก็รีบร้อนเข้านะครับหรือเราเปิดออเดอร์บายนะครับโดยที่มีแนวต้านอยู่ข้างบนนะครับหรือเราเซลล์นะครับเซลล์บริเวณแนวรับพอดีอันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะครับเรารู้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเรารู้ว่าเราขาดทุนเพราะอะไรถึงแม้ว่าเราขาดทุนก็ตามนะครับมันก็ยังเป็นข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำนะฮะมันทำให้เราเนี่ยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับแทนที่เราจะเทรดด้วยอารมณ์นะครับเทรดด้วยความรู้สึกนะครับขาดทุนก็ขาดทุนแบบงงๆนะครับได้ตังก็ได้ตังแบบงงๆแบบนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่อันตรายนะครับเป็นอะไรที่อันตรายในวันที่เรายังบอกตัวเองไม่ได้นะครับว่าเราขาดทุนเพราะอะไรนะครับหรือได้กำไรเพราะอะไรเนี่ยนะครับพยายามอย่าพึ่งนะครับเอาเงินเก็บของเรานะครับหรือเงินส่วนใหญ่ของเราเนี่ยนะครับมาเทรด Forex หรืออย่าพึ่งออกจากงานอะไรก็แล้วแต่
นะครับที่คุณทำอยู่นะครับให้เทรดไปเรื่อยๆก่อนโดยใช้หลอตที่น้อยที่สุดนะครับเพราะผมเคยพูดเสมอว่า1 forex มันไม่ได้ง่ายนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงที่เราต้องฝึกฝนแน่ๆนะครับและช่วงแรกๆนี่แหละนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนนะครับใครที่เห็นว่ามันง่ายแล้วเอาเงินเข้ามาแล้วแบบคิดว่าจะรวยเลยเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสล้างพอร์ตสูงนะครับถึงแม้ว่าคุณจะได้กำไรช่วงแรกๆก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็จะยังไม่สม่ำเสมอแล้วก็ยังไม่ยั่งยืนในช่วงแรกๆแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกคนมันต้องเรียนรู้แน่ๆนะครับก่อนที่จะเป็นแบบคนที่เทรดเก่งนะครับนอกจากต้องทำความเข้าใจในระบบแล้วนะครับเข้าใจในเรื่องของ Money Management แล้วยังต้องมาบริหารจัดการอารมณ์นะครับของตัวเองอีกด้วยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่จะบอกเล่ากันในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปว่าสัญญาที่บอกว่าเราเก่งขึ้นนะครับก็คือว่าเราต้องรู้นะฮะว่าเราได้เงินเพราะอะไรและขาดทุนเพราะอะไรนะครับกลับไปทบทวนตัวเองดูนะครับว่าคุณมีสิ่งนี้หรือยังนะฮะก่อนที่จะหวังทำกำไรกับตลาด Forex อย่างสม่ำเสมอนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ